ครับก็สวัสดีครับมาจากที่เราเคยซ่อมลำโพงตัวนี้กันไปทีนะนานมากแล้วครับตัวเนี้ยได้มาตอนแรกๆเนี่ยมันเช็คแล้วก็ไม่เจอจุดเสียลองเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้อันนี้ผมแกะแล้วนะครับนี่แกะแล้วแกะบอร์ดมาเนี่ยอยู่นี่ครับนี่ครับวันนี้เรามาซ่อมบอร์ดเจ้าลำโพงบลูทูธนี่ครับรุ่นที่เป็นบอร์ดนะครับบอร์ดรุ่นแรกๆจะธรรมดาแบบนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็น IC switch นะตัวนี้ถ้าเสียนะครับ TA90A09T เนี่ยฮะตัวนี้ A09T นะครับตัวนี้จะลองเปลี่ยนดูนะครับเพราะวัดแล้วเข็มมันตีเพราะทรานซิสเตอร์พวกนี้ต้องเข็มมันตีขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับตัวนี้อะไหล่ก็มาแล้วครับเนี่ย A03400 นะครับ3400หรือ A09T นะครับเนี่ยลองวางดูนะครับน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นเพราะมันเป็นเหมือนสวิตช์นะครับตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ด้วยโอเคครับนี่ตัวเก่านะครับตัวนี้นี่ครับเปิดยังไงไล่ยังไงไล่เช็คแต่ละจุดนะครับไล่จุดนี้กันแล้วตัวนี้กันแล้วตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับการตัวชาร์จครับก็สันนิษฐานแล้วก็ดึงเอาเสียเปลี่ยนตัวนี้ลองหลายจุดผลสุดท้ายไม่เจอก็คือตัดใจละไม่ได้พอดียังไม่ทิ้งนะครับคือทำงานง่ายก่อนอันนี้ไล่ไงก็ไม่เจอลองยกซียกอะไรไล่ลายไฟก็ไม่เจอคนสุดท้ายต้องมาไล่ลายไฟนี่ครับลายไฟเปิดปิดวิ่งมาไหนมานี่มันก็ถูกต้องนะครับนี่เราก็ต้องไล่ลายอย่างเดียวครับเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ไล่ลายไฟตัวนี้ไฟที่ตัวนี้นี่ครับตัวนี้จะมีไดโอดตัวนี้ที่จะวิ่งมาบอร์ดIC บลูทูธตัวนี้นี่ IC ขยายนะครับตัวกดว่าไล่ปุ๊บลายนี่มาวัดตรงนี้ใช้มิเตอร์เข็มวัดนะครับเอาเข็มตีพอวัดมาตรงนี้เข็มไม่ตีเฉยครับแสดงว่าแล้วก็มาวัดด้านบนนี่เข็มไม่ตีโอ้รู้เลยครับนี้ถึงบางอ้อเลยครับสาเช็คตัวนี้ไล่แล้ววัดยกออกเท่าไหร่ตัวยกออกมาวัดมันก็ไม่เสียมันก็ไม่อะไรที่ไหนได้ครับมาวัดตัวนี้แต่มันก็ยังมีช็อตอยู่ในหน่อยนะแต่ก็ยังใช้ได้ตอนนี้มันติดแล้วพื้นนี่ครับต่อลายนี่เลยนี่เส้นผมบางภูเขาครับโอ้โหลายขาดครับเลยลองต่อลายนี่ไฟมาครบปั๊บเปิดติดเลยครับตัวนี้ติดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสาเหตุโอ้โหไล่เล่นซะนี่ครับช่างนะครับไม่ใช่ว่าจะเก่งบางทีก็หาจุดยามกันอย่างอันเนี้ยใครจะไปคาดถึงครับเป็นที่ลายขาดแค่จุดนี้นั่นเองเนี่ยดูมันก็ปกติครับลายโอ้ลองไล่ลายไฟแล้วโอเคเลยลายขาดเงี้ยอันนี้คือต้องจำไม่เป็นบทเรียนเลยเช็คไฟเช็คอะไรเนี่ยมาหมดนะครับวัดไฟมาหมดIC ตัวนี้หาก็ไม่มีนะครับหาใน Data Chip ก็ไม่มีมันจะเป็นบอร์ด YouTube บอร์ดบลูทูธบอร์ดรวมเลยแล้วก็ลองไล่ว่าไฟตรงนี้วิ่งมานี่ผ่านมานี่ก่อนจะมานี่พอดึงไล่ปุ๊บเราก็มากลับมาไล่ลายตัวนี้ลองไล่ลายเลยไม่ต้องไล่ไฟครับไล่ลายปุ๊บไฟมานี่ครับ5 โวลต์มาถึงนี้ไม่ออกมานี่ต้องใช้มิเตอร์เข็มไล่ลายนะครับคันนี้โอ้โหบางอ้อเลยครับลายขาดครับลายขาดมาไล่ลายจุดบนวันนี้จะมีคาปากับมาขาไฟเข้าตัวนี้มันก็ไม่ถึงกันนะครับลายขาดอยู่2ช่วงโอ้นี่ครับหมดสุดสรุปแล้วตอนนี้ไฟมาแล้วเดี๋ยวผมลองเทสให้ดูครับนี่อันนี้เลยต้องเอาฟักทาไว้ครับฟักทาไว้เพื่ออะไรเพื่อเดี๋ยวเราลองเนี่ยถ้าเกิดมันร้อนนะครับถ้าเกิดตัวนี้มันช็อตในตัวมันเองด้วยนะเพราะลายขาดเราไม่รู้สาเหตุมันขาดเนื่องจากอะไรอาจจะเป็นที่คาปาช็อตหรือเปล่าที่คาปาเช็คแล้วก็ปกตินี้ก็เหลือแต่เฉพาะตัว C อย่างเดียวแล้วเราต้องเอาฟักทาไว้ก่อนจะเสียบไฟเข้าไปแล้วลองเปิดลองเพื่อเกิดถ้าตัวนี้มันร้อนเราฟักมันก็จะละลายเราก็จะรู้เลยว่าตัวนี้มันเสียอันนี้ผมลองแล้วเมื่อกี้ลองไปเที่ยวแล้วงั้นไม่ร้อนมันใช้ได้ครับไม่เสียนี่เดี๋ยวเรามาลองจ่ายไฟเข้าไปเลยนี่ครับปึ๊บจ่ายไฟเข้าไปนะ
ปึ๊บเนี่ยตอนนี้ไฟมาแล้วเดี๋ยวลองวัดไฟดูครับตั้งมิเตอร์เข็มไปที่ DC โวลต์ครับนี่ขั้วลบนี่ขั้วบวกอันนี้มีไฟอยู่เห็นไหม4 โวลต์นะครับ4 โวลต์แล้วก็วัดนี่ฮะตัวนี้ไฟจะมาตัวนี้เรายังไม่ได้เปิดครับนี่ไฟจะผ่านมานี่จ่ายมาที่นี่ครับเนี่ยไฟมารอที่จุดนี้ครับเนี่ยอันนี้ไฟ power on นะครับไฟสวิตช์มาจากสวิตช์เนี่ย 3.9 นะครับตอนนี้ไฟมารอกดเปิดปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะจ่ายมาที่ C ตัวนี้เนี่ย C ตัวนี้เนี่ย C มีไฟอยู่ไม่ถึงโวลต์นะครับ C ตัวนี้มันก็จะเป็นวิ่งมานี่ออกมานี่จ่ายเข้ามานี่นะครับโอเคก็มานี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนี่ฮะผมกดเปิดเลยนี่ครับไฟบลูทูธทำงานแล้วเห็นไหมไฟบลูทูธทำงานแล้วนี่เราก็มาวัดไฟทีหนึ่งครับนี่ฮะครับแล้วมาวัดกันใหม่นี่ฮะมีไฟครับ4 โวลต์นะครับนี่ไฟมาจุดนี้เนี่ย4.4 โวลต์นะครับถ้าแบตเต็มก็อยู่มาประมาณ5 โวลต์ครับตอนนี้ไฟมาแล้วครับเนี่ยไฟมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาประกอบเนี่ยสัญญาณบลูทูธเมื่อกี้ผมลองเชื่อมต่อแล้วใช้ได้ครับบลูทูธใช้ได้อยู่ก็เดี๋ยวเรามาประกอบเลยแล้วก็มาลองเสียงกันเลยเล่นซะวางทิ้งไว้เป็นเดือนครับอาการนี้หาจุดไม่เจอนะครับโอเคแต่ช่างครับไม่ถอดใจนะว่างเมื่อไหร่ก็หยิบมาทำครับมีหลายเครื่องอยู่ครับอาการบลูทูธที่ว่าแก้หาจุดไม่เจอโดนน้ำบอร์ดโดนน้ำมาช็อตลายขาดพวกนี้ครับมีครับนี่ครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะฮะ Enter to Bluetooth โอเคนี่เชื่อมต่อนะครับนี่ขอเชื่อมต่อครับ Bluetooth connected โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลำโพงบลูทูธอันนี้เลยมันจะเป็นโบสนะครับโบสซาวไรมินินี่ครับตัวนี้เลยนะที่เมื่อก่อนเขาจะฮิตกันนะครับตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสรุปอาการเสียคือลายปิ้นขาดครับลายไฟขาดครับโอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สวัสดีนะครับ